นี่คือปลาตาเดียวครับพี่น้องเนี่ยปลาตาเดียวน้ำกำลังมาให้เนี่ยนี่ปลาตาเดียวใช่ตาเดียวโอ้ไม่เคยเห็นปลาทิกเดียวปลาซีกเดียวใช่โอ้ปลาทิกเดียวนี่ถ้าตัวใหญ่นี่เป็นไงนี่เฮ้ยยังไม่ตายไม่ตายปลาซีกเดียวเต็มเลยโอ้โห